นอนะครับจุดศูนย์กลางอยู่บริเวณใกล้ๆกับเมืองมันนาเลนะครับประเทศพม่านะครับห่างจากประเทศไทยอยู่ตรงอำเภอปางมะผ้าประมาณทิศตะวันออกตะวันตกเฉียงเหนือนะครับระยะห่างประมาณ326กิโลเมตรนะครับทำให้เกิดแรงสั่นไหวที่รับรู้ได้ทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวแล้วก็กรุงเทพมหานครที่มีสภาพของดินอ่อนนะครับตึกสูงที่อยู่บริเวณOh my god, it's still. I don't know, that one is not dripping at all. Of No. course. Now this one is not dripping, but it's gonna fall anyhow maybe. That one is gonna... Oh god. It's earthquake in Thailand today. I think it's first time.